สวัสดีค่ะทุกคนน้ำบันทึกเที่ยวน้ำเจอร์นี่วิดีโอนี้เป็นตอนแรกของเที่ยวทะเลดูริดเบย์เราเดินทางออกจากบ้านระหว่างทางแวะที่ทะเลเมืองนิวบิกินชายฝั่งทะเลเหนือทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษมาเที่ยวด้วยกันค่ะNew Begin by the Sea เป็นเมืองในเขต Northumberland ประเทศอังกฤษบนชายฝั่งทะเลเหนือมีหาดยาวกว้างครั้งหนึ่งเคยเป็นท่าเรือสำคัญสำหรับขนส่งธัญพืชและถ่านหินเป็นอีกเมืองที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากมายในช่วงฤดูร้อนวันนี้เราแค่แวะผ่านมาในช่วงเวลาสั้นๆเดินกลับไปที่รถค่ะเมื่อกี้เดินไปดูว่าชายหาดมันเป็นอะไรบ้างแต่ไม่รู้ว่าหาดมันชื่ออะไรนะBetter than rain, better than cold. It's not my fault. Thank you for your text messages. I absolutely love them. So many to go through as well. Great to see you. You got a hat? My mum always wakes me up at 7 in the morning. Find an umbrella. Thank you.
ตอนนี้ออกจากนิวบิกินแล้วแล้วก็มุ่งหน้าสู่ดูริตเบย์มาชมวิวสองข้างทางวันฟ้าสวยด้วยกันพืชหลักที่ปลูกที่อังกฤษคือข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตมันฝรั่งจะเห็นได้ทั่วไปสองข้างทางในช่วงหน้าร้อนนะส่วนทุ่งเลี้ยงแกะเห็นได้ในทุกฤดูกาลรถที่อังกฤษพวงมาลัยจะอยู่ด้านขวาแล้วก็ขับเลนซ้ายเหมือนที่เมืองไทยเลยฟ้าสวยอากาศอุ่นๆแบบนี้มีให้เห็นไม่บ่อยนักที่อังกฤษตอนนี้เราเดินทางใกล้ถึงที่หมายแล้ว Oh my god different ท่านี้เด้เด้ yeah tree park วิดีโอนี้ลาไปก่อนติดตามได้ต่อในตอนต่อไปนะคะขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมกดติดตามบวกกระดิ่งแจ้งเตือนกลิ้งๆกดไลค์คอมเมนต์และช่วยแชร์สวัสดีค่ะ